คนขี้เกียจขั้นเทพกลายเป็นราชาผู้ครองเมืองจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปืนวิเศษให้ได้ทุกสิ่งที่ต้องการแม้แต่คืนชีวิตให้กับคนตายการผจญภัยแสนอัศจรรย์ของชายหนุ่มที่ขี้เกียจที่สุดในโลกจะสนุกสนานแค่ไหนมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นอะไรให้ติดตามบ้างเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของเซียงโจราโตขี้เกียจจนร่ำรวยครับนานแสนนานมาแล้วณมหานครที่มีชื่อว่าปัญจาระนครยังมีครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่บ้านปุถุรคามครอบครัวนี้นะครับประกอบไปด้วยพ่อแม่และก็ลูกชายอีก7 คนแม้ครอบครัวของเขาจะมีฐานะที่ไม่ดีนักแต่ท้าวสุริยปภาและนางจันทนะปภาพ่อและแม่ก็เลี้ยงดูลูกชายทั้ง7จนโตเป็นหนุ่มโดยลูกชายทั้ง6 คนแรกนั้นจะขยันขันแข็งช่วยทำการทำงานอยู่เสมอมีก็แต่ลูกชายคนสุดท้องนามว่าอารัสสาที่จะมีนิสัยเกียจคร้านตั้งแต่เด็กจนโตอารัสสาเนี่ยนะครับไม่เคยช่วยพ่อแม่และพี่ชายทำงานอะไรเลยสักอย่างแม้แต่ที่หลับที่นอนของตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้จักปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดเลยซึ่งความเกียจคร้านของอารัสสานั้นทำให้พ่อแม่รู้สึกเหนื่อยใจมากๆพวกเขาจึงปรึกษากันว่าจะให้อารัสสาเนี่ยไปบวชเรียนเพื่อว่าจะทำให้เขามีวินัยและขยันขึ้นมาบ้างเพราะไม่อย่างนั้นพวกเขาก็คงจะต้องเอาลูกชายคนนี้ไปขายเป็นทาสแทนเมื่อ2 สามีภรรยาเห็นตรงกันแล้วพวกเขาก็พาอารัสสาไปบวชในสำนักของเจ้าหัวครูโกกฝากฝังให้เจ้าหัวครูโกกเนี่ยช่วยอบรมสั่งสอนลูกชายให้เจ้าหัวครูโกกเนี่ยนะครับก็รู้สึกเวทนาอารัสสามากๆที่มีนิสัยเกียจคร้านจนพ่อแม่ไม่ต้องการเจ้าหัวครูโกกจึงให้อารัสสาบวชอยู่ในสำนักของตนเองนับตั้งแต่นั้นมาแต่นิสัยเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆครับทุกคนหลังจากที่อารัสสามาบวชแล้วเขาก็ยังคงขี้เกียจอยู่เหมือนเดิมแม้จะผ่านเวลาไปยาวนานถึง9 ปีแล้วอารัสสาเนี่ยก็ยังคงท่องบทสวดมนต์ของสำนักไม่ได้เลยท่องได้แต่คำว่าโจราโตวาเท่านั้นท่องไม่จบบทสวดสักทีมักจะได้หน้าแล้วก็ลืมหลังอยู่เสมอจนเจ้าหัวครูโกกเนี่ยเห็นว่าอารัสสาบวชเรียนต่อไปก็ไม่มีประโยชน์เขาจึงให้อารัสสาศึกจากการบวชแล้วให้เขาไปเป็นเด็กวัดแทนชาวบ้านจึงเรียกขานนามของอารัสสาใหม่ว่าเซียงโจราโตนับตั้งแต่นั้นและแม้ว่าเซียงโจราโตเนี่ยจะกลายมาเป็นเด็กวัดแล้วก็ตามนะครับแต่เขาก็ยังเกียจคร้านเหมือนเดิมจนกระทั่งเวลาผ่านไป3 ปีเจ้าอาวาสจึงพยายามที่จะหาอะไรให้เซียงโจราโตทำเพื่อที่จะได้เลี้ยงดูตนเองต่อไปได้เจ้าอาวาสก็เลยหาจอบเสียมมาให้เซียงโจราโตเอาไปถางหญ้าปลูกฝ้ายแล้วก็นำเอาดอกฝ้ายนั้นไปค้าขายซึ่งกว่าที่เซียงโจราโตจะลงมือทำเนี่ยก็ไม่ง่ายเลยครับเจ้าอาวาสจำต้องหาข้ออ้างว่าหากเซียงโจราโตไม่ขยันก็จะไม่มีหญิงคนไหนเอาเซียงโจราโตไปเป็นผัวแน่นอนเซียงโจราโตที่อยากจะมีเมียมาอยู่เคียงข้างเหมือนกับคนทั่วไปเขาจึงพยายามกลั้นใจหยิบเอาเสียมขึ้นมาแล้วก็ไปถางหญ้าจนได้พื้นที่ที่จะปลูกฝ้ายแต่พื้นที่ที่ได้มาเนี่ยนะครับมันก็มีความกว้างความยาวเท่ากับปลักควายเพียง1 ตัวเท่านั้นและเมื่อฝนตกลงมาจนดินชุ่มฉ่ำแล้วเซียงโจราโตก็จัดการหว่านเมล็ดฝ้ายคอยเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อตรวจดูแปลงปลูกอยู่สม่ำเสมอดูเหมือนจะขยันขันแข็งขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อต้นฝ้ายออกดอกแล้วเซียงโจราโตก็ได้ดอกฝ้ายและเมล็ดฝ้ายเพื่อนำไปขายทั้งหมด1 หับซึ่งก็เป็นโชคดีของเซียงโจราโตมากๆครับเมื่อนายฮ้อยพ่อค้าเรือลูกศิษย์ของเจ้าหัวครูโกกกำลังจะออกเรือไปค้าขายพอดีเจ้าหัวครูโกกจึงฝากฝังเซียงโจราโตไปกับนายฮ้อยด้วยเซียงโจราโตจึงได้โดยสารเรือเพื่อเอาฝ้ายเพียง1 หับของตนเองไปขายเรือของนายฮ้อยเนี่ยนะครับล่องผ่านน่านน้ำยาวนาน3 เดือนก็มาถึงเมืองปาตาลีบุตรเมืองแห่งทองคำของพระยาพรหมจักรข้าวของมากมายบนเรือของนายฮ้อยก็ถูกนำไปขายในตลาดตามปกติส่วนฝ้ายเพียง1 หับของเซียงโจราโตนั้นนายฮ้อยก็เห็นว่ามันน้อยเกินไปเขาจึงตัดสินใจนำไปถวายให้กับพระยาพรหมจักรแต่กลายเป็นว่าทันทีที่ชาวเมืองและเจ้าเมืองได้เห็นดอกฝ้ายและเมล็ดฝ้ายพวกเขากลับดีใจมากๆเลยนะครับเนื่องจากบ้านเมืองของพวกเขานั้นร่ำรวยมากๆและเต็มไปด้วยทองคำมากมาย
แต่ไม่มีต้นฝ้ายหรือเมล็ดฝ้ายปลูกอยู่ในเมืองเลยแม้แต่ต้นเดียวพระยาพรหมจักรจึงจัดการเอาเครื่องประดับทองคำ10,000ใส่หับเพื่อเป็นค่าตอบแทนให้กับนายฮ้อยนำกลับไปให้เจ้าของฝ้ายเซียงโจรโตเนี่ยภูมิใจมากเลยนะครับที่ขายของได้และรีบรับเอาทองคำนั้นมากระทั่งเริ่มออกเดินทางอีกครั้งเรือของนายฮ้อยก็เดินทางต่อมาที่เมืองล่าน้ำอันมีพระยาสุรภักดิ์เป็นเจ้าเมืองล่าน้ำนั้นนะครับเป็นบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยป่าเขาอุดมไปด้วยสินค้าจากธรรมชาติแต่ค่อนข้างจะยากจนไม่มีทองคำมากมายเหมือนกับเมืองปาตาลีบุตรเมื่อเซียงโจรโตขนทองคำจำนวน10,000ของเขาลงจากเรือชาวเมืองที่ได้เห็นเครื่องประดับทองคำมากมายก็ถึงกับตาลุกวาวเพราะพวกเขาไม่เคยเห็นทองคำเยอะขนาดนี้มาก่อนเซียงโจรโตเนี่ยนะครับจึงตัดสินใจเอาทองคำ10,000ของเขาให้นายฮ้อยไปถวายให้กับพระยาสุรภักดิ์นายฮ้อยเนี่ยก็งงนะครับเพราะไม่คิดว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอย่างเมืองล่าน้ำจะมีสมบัติอะไรมาตอบแทนทองคำได้แต่นายฮ้อยก็ทำตามคำขอของเซียงโจรโตนำเอาทองคำไปถวายให้แก่เจ้าเมืองตามความต้องการของเขาสร้างความประทับใจและดีใจให้กับพระยาสุรภักดิ์เป็นที่สุดพระยาสุรภักดิ์จึงตัดสินใจยกงาช้างมงคลประจำเมืองที่มีอิทธิฤทธิ์ป้องกันภัยอันตรายให้กับเซียงโจรโตเพื่อตอบแทนกลายเป็นว่าต้องลำบากนายฮ้อยนะครับที่จะต้องเรียกทาสรับใช้ให้มาแบกงาช้างขนขึ้นกลับเรือมากถึง8คนส่วนเซียงโจรโตเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มหน้าบานที่ได้ของมงคลคู่บ้านคู่เมืองติดตัวกลับไปเมื่อนายฮ้อยค้าขายที่เมืองล่าน้ำจนเสร็จแล้วพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปอย่างราบรื่นจนถึงเมืองตะกะศิลาเมืองของพระยาพิลมเสนและก็เหมือนเช่นเคยครับในขณะที่เรือสำเภาจอดเทียบท่าและนายฮ้อยกำลังขนเอางาช้างมงคลไปถวายให้กับเจ้าเมืองตามความต้องการของเซียงโจรโตตอนนั้นแหละครับก็ได้มีพ่อเฒ่าคนหนึ่งมาพูดคุยกับเซียงโจรโตจนเขาได้รู้ว่าพระยาพิลมเสนนั้นมีปืนวิเศษที่สามารถจะยิงอะไรออกมาก็ได้ตามที่ใจต้องการพอเซียงโจรโตได้ยินแบบนั้นเขาก็อยากได้ครุ่นคิดอย่างหนักเลยนะครับว่าจะขอปืนวิเศษนั้นมาได้ยังไงแต่ทันใดนั้นเองแหละครับทุกคนงาช้างทั้งสองของเซียงโจรโตก็ส่งกลิ่นหอมฟุ้งออกมาอย่างน่าประหลาดซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยได้ให้เทพธิดา2ตนลงไปอยู่ในงาช้างทั้งสองของเขาเมื่อนายฮ้อยเอางาช้างไปถวายให้กับพระยาพิมเสนทันทีที่เจ้าเมืองสัมผัสกับงาช้างสาวงาม2คนก็ลอยล่องออกมาต่อหน้าเจ้าเมืองความงดงามของนางทั้งสองเนี่ยนะครับทำให้เจ้าชาย2คนแห่งเมืองตะกะศิลาเกิดตกหลุมรักรีบเอ่ยปากขอพวกเธอแต่งงานทันทีพระยาพิมเสนที่อยากจะได้ลูกสะใภ้มานานหลายปีแล้วก็ยิ้มหน้าบานขอให้นางทั้งสองเนี่ยมาแต่งงานกับลูกชายของตนทันทีพร้อมกับเรียกเซียงโจรโตผู้เป็นเจ้าของงาช้างมาถามว่าอยากจะได้อะไรตอบแทนเซียงโจรโตเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบปากขอปืนวิเศษที่สามารถยิงสิ่งที่ต้องการออกมาได้ตามใจไปฝ่ายพระยาพิมเสนเนี่ยก็ยินดีจะยกให้โดยไม่ขัดข้องหลังจากที่เซียงโจรโตได้ปืนวิเศษมาแล้วเขาก็เอามันติดตัวไว้ตลอดเวลาที่เดินทางไปกับนายฮ้อยกระทั่งเรือสำเภาของนายฮ้อยเดินทางมาถึงชายฝั่งแห่งหนึ่งเซียงโจรโตก็ตัดสินใจว่าจะออกเดินทางต่อเพียงลำพังเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วเขาก็เอาปืนวิเศษออกมาลั่นไกลขอทองคำและของมีค่าออกมาเสียงปืนดังสนั่นไปทั่วชายหาดก่อนจะปรากฏกองเงินกองทองและเสื้อผ้าอาภรณ์มากมายออกมาจากปลายกระบอกปืนเซียงโจรโตก็เลยมอบสิ่งของส่วนหนึ่งให้กับนายฮ้อยและลูกเรืออีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ฝากให้นายฮ้อยนำกลับไปมอบให้กับพ่อแม่และพี่ชายของพวกเขาที่เมืองปัญจาระนครด้วยก่อนจะทำการยิงปืนวิเศษอีกรอบเพื่อขอผ้าจีวรและของบูชาสักการะฝากให้นายฮ้อยนำกลับไปถวายให้กับเจ้าหัวครูโกกที่อดทนดูแลเขามานานกว่า10 ปีนายฮ้อยเองเนี่ยก็รู้สึกยินดีมากเลยนะครับที่เซียงโจรโตก้าวผ่านความเกียจคร้านได้แล้วและตัดสินใจที่จะออกเดินทางด้วยตนเองเมื่อร่ำลากับเซียงโจรโตเรียบร้อยนายฮ้อยและคนอื่นๆก็เดินเรือกลับไปที่เมืองปัญจาระนครเอาข้าวของต่างๆไปมอบให้กับแต่ละคนตามที่เซียงโจรโตได้บอกไว้ทุกคนที่หมู่บ้านเนี่ยก็ประหลาดใจมากเมื่อได้รู้ว่าเซียงโจรโตจอมขี้เกียจ
บัดนี้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนขยันและได้ดิบได้ดีไปแล้วซึ่งหลังจากที่เซียงโจรโตแยกย้ายกับนายฮ้อยแล้วนะครับเขาก็เดินเท้าเข้าป่าไปแสวงหาการผจญภัยอย่างมีความสุขค่ำที่หมู่บ้านไหนก็นอนที่นั่นแต่ไม่นานนักครับเขาก็ตัดสินใจที่จะออกเรืออีกครั้งเซียงโจรโตหยิบปืนวิเศษของตัวเองออกมาลั่นไกลแล้วขอเรือสำเภาลำใหญ่ลำหนึ่งปืนวิเศษเนี่ยก็บันดาลให้ทันทีเซียงโจรโตจึงได้เริ่มแล่นเรือออกไปในมหาสมุทรตามลำพังไม่นานนักครับท่ามกลางมหาสมุทรนั้นเองเซียงโจรโตก็ได้เจอกับนายสำเภาที่กำลังจะจมน้ำท่ามกลางเศษซากเรือเซียงโจรโตก็เลยรีบช่วยเขาขึ้นมาบนเรือนายสำเภาที่ใกล้ตายเนี่ยรู้สึกสำนึกในบุญคุณของเซียงโจรโตเป็นอย่างมากทั้งสองเนี่ยได้นั่งพูดคุยกันจนมืดค่ำและได้รู้ว่านายสำเภาคนนี้เคยเป็นผู้คุมเรือสำเภาของกษัตริย์แต่เขาเนี่ยไม่อาจจะกลับไปที่เมืองของตนเองได้เพราะเขาได้ทำเรือแตกทำเจ้าเมืองกับลูกเรือจมน้ำตายทั้งหมดหากเขาเดินทางกลับไปที่เมืองก็คงจะถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนเซียงโจรโตเนี่ยรู้สึกเห็นใจนายสำเภาเป็นอย่างมากเขาจึงคิดแผลงลองลั่นปืนวิเศษขอให้เรือสำเภาและคนบนเรือทุกคนกลับมาจากความตายทันใดนั้นเองล่ะครับเมฆหมอกน่ากลัวก็ปกคลุมไปทั่วผิวน้ำเรือสำเภาพร้อมกับลูกเรือก็ค่อยๆล่องลอยออกมาจากม่านหมอกนายสำเภาที่ได้เห็นเรือของตัวเองเนี่ยก็แทบไม่อยากจะเชื่อรีบกราบขอบคุณเซียงโจรโตทันทีพร้อมกับมอบข้าวของที่มีบนเรือของตนเองให้กับเซียงโจรโตก่อนจะร่ำลาเซียงโจรโตทำการคุมเรือของตนเองอย่างมีสติจนเดินทางกลับไปที่เมืองได้อย่างปลอดภัยฝ่ายเซียงโจรโตเนี่ยก็ออกเดินทางผจญภัยต่อไปเรื่อยๆตามที่ตั้งใจเอาไว้กระทั่งได้มาจอดเรือและนอนพักกลางวันอยู่ที่หมู่บ้านที่มีชื่อว่าบ้านพิชคามที่ขณะนั้นกำลังเกิดเรื่องใหญ่เพราะมีโจรใจบาปมาลอบวางเพลิงเผาบ้านของชาวบ้านจนมอดไหม้ไปหลายครัวเรือนและตอนนั้นเองแหละครับก็มีพ่อค้าจากต่างเมืองพร้อมกับลูกชาย5 คนเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ด้วยทำให้พวกชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นหน้าเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโจรลูกชายทั้ง5 คนของพ่อค้าก็เลยโดนจับไปหมดเหลือแต่พ่อค้าคนเดียวเท่านั้นที่หนีมาได้อย่างทุลักทุเลพ่อค้าเนี่ยนะครับวิ่งหนีเข้าป่าจนมาเจอกับเซียงโจรโตที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งคู่จึงได้มีโอกาสพูดคุยกันจนได้รู้เรื่องราวทั้งหมดเซียงโจรโตเนี่ยก็เห็นใจพ่อค้าเขาก็เลยอาสาพาพ่อค้าเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อไปช่วยลูกชายเมื่อไปถึงเนี่ยนะครับเซียงโจรโตก็จัดการเรียกชาวบ้านให้มารวมตัวกันกลางหมู่บ้านแล้วก็บอกว่าจะแสดงการจับโจรเผาบ้านให้เห็นทั้ง2 ตาเขาทำการหยิบปืนขึ้นมานะครับแล้วก็อธิษฐานให้ปืนวิเศษเนี่ยจับผู้ร้ายก่อนจะยิงขึ้นฟ้าทันใดนั้นแหละครับก็มีใยบัวระโยงระยางพุ่งออกมาจากปลายกระบอกปืนพุ่งโยงใยไปจับตัวของพ่ออีล่าที่แฝงตัวอยู่กับชาวบ้านพ่ออีล่าเนี่ยยอมรับสารภาพทั้งน้ำตาเลยนะครับว่าเขาเนี่ยจงใจเผาบ้านของทุกคนเองเนื่องจากเสียใจที่ก่อนหน้านี้บ้านของเขาได้ถูกไฟไหม้แต่ไม่มีใครมาช่วยเลยชาวบ้านทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็พยายามที่จะไปรุมประชาทัณฑ์พ่ออีล่าแต่เซียงโจรโตเนี่ยได้ห้ามเอาไว้เพราะพ่ออีล่าเนี่ยสำนึกผิดแล้วแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังไม่หายโกรธนะครับเพราะบ้านของพวกเขาเนี่ยมันถูกทำลายไปแล้วเซียงโจรโตก็เลยจัดการยิงปืนเรียกให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่ถูกเผาไปทั้งหมดให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมทันใดนั้นแหละครับบ้านที่ถูกไฟเผาไปแล้วก็กลับคืนมาเป็นเช่นเดิมทุกหลังหมู่บ้านพิชคามจึงพากันขอบคุณเซียงโจรโตพร้อมกับเอาข้าวของมาตอบแทนและให้ที่พักหลับนอนแก่เซียงโจรโตให้ได้อยู่อย่างสุขสบายส่วนพ่อค้าและลูกชายทั้ง5 คนก็ขอบคุณและร่ำลาเซียงโจรโตพร้อมกับชาวบ้านเพื่อเดินทางไปค้าขายยังหมู่บ้านอื่นต่อไปเซียงโจรโตเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านพิชคามได้สักพักเขาก็ออกเดินทางต่อโดยคราวนี้เนี่ยนะครับเขาตัดสินใจเดินเท้าเข้าป่าไปแบบชิวๆออกเดินทางตั้งแต่เช้ายันค่ำจนไปหยุดพักอยู่ที่ริมผาแห่งหนึ่งในค่ำคืนนั้นเองล่ะครับผมผียักษ์ผีดุร้ายในป่าใหญ่แห่งนั้นก็ดันออกมาหากินพอดีและก็ได้มาเจอกับเซียงโจรโตที่ริมผานางยักษ์เนี่ยคิดขึ้นทันทีเลยนะครับว่าจะจับเซียงโจรโตมากินเป็นข้าวเย็น
เธอแอบย่องเข้าไปใกล้ๆกะว่าจะเอาตะบองทุบให้ตายแต่ไม่ทันจะได้ง้างมือครับทุกคนเซียงโจราโตก็สะดุ้งตื่นและจัดการยิงปืนวิเศษออกไปป้องกันตัวกระสุนปืนเนี่ยนะครับพุ่งเข้าใส่ตะบองของผียักษ์จนกระเด็นหลุดออกจากมือแต่ผียักษ์ก็ยังไม่ยอมรามือพยายามเข้าไปโจมตีเซียงโจราโตด้วยมือเปล่าเซียงโจราโตก็เลยรีบยิงลูกปืนใส่ผียักษ์อีกรอบทำเอานางยักษ์พลาดท่าหกล้มหน้าผากไปชนกับขอบผาจนหัวแตกนางยักษ์เนี่ยทั้งเจ็บและก็อับอายมากรีบวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าทันทีเซียงโจราโตที่ตกใจมากเนี่ยก็รีบเดินทางต่อด้วยความระแวดระวังมากขึ้นกระทั่งไปถึงหมู่บ้านชัยคามในเมืองจำปานครซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้นะครับกำลังเผชิญกับโรคร้ายที่แพร่ระบาดฆ่าชีวิตชาวบ้านไปหลายคนเซียงโจราโตก็เลยปักหลักอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ช่วยรักษาโรคร้ายให้กับชาวบ้านและช่วยชุบชีวิตคนที่เพิ่งตายจากไปให้ฟื้นกลับขึ้นมาจนกระทั่งเซียงโจราโตกลายเป็นที่นับหน้าถือตาของหมู่บ้านชัยคามและหมู่บ้านอื่นๆแถวนี้ไม่นานนักครับข่าวของหมอวิเศษเซียงโจราโตก็รู้ไปถึงหูเจ้าเมืองจำปานครซึ่งเจ้าเมืองเนี่ยก็มีเรื่องอยากจะให้เซียงโจราโตช่วยเหลือด้วยเช่นกันเพราะว่าเจ้าเมืองเนี่ยนะครับกำลังหนักใจกับนางล่าลูกสาวของเขาที่สวยมากๆแต่ดันเดินตกบันไดขาหักเอวคดผิดรูปจนเดินไม่ได้มาหลายปีหมอที่ไหนมารักษาก็ไม่หายเจ้าเมืองจำปานครเนี่ยจึงวานให้เซียงโจราโตเข้ามาในวังหลวงเพื่อช่วยรักษานางล่าให้และโชคดีมากครับที่ปืนวิเศษเนี่ยสามารถรักษานางล่าจนเธอสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้งและตอนนั้นเองล่ะครับคุณหมอกับคนไข้ก็เกิดหลงรักกันและเจ้าเมืองจำปานครที่รู้เรื่องก็ไม่ได้ขัดขวางจัดการตกแต่งให้ทั้งสองได้อยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยาพร้อมกับยินดีที่จะยกเมืองจำปานครให้ทั้งสองช่วยกันปกครองต่อไปด้วยเซียงโจราโตจอมขี้เกียจในอดีตจึงกลายเป็นพระเจ้าโจรตนาถนับตั้งแต่บัดนั้นเขาปกครองบ้านเมืองอย่างดีเลยนะครับยิงปืนวิเศษสร้างปราสาทสวยงามสร้างสะพานเชื่อมไปยังหมู่บ้านและแม่น้ำต่างๆเพื่อให้การค้าขายของชาวเมืองเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและเพียงเวลาแค่ไม่นานครับพระเจ้าโจรตนาถและนางล่าก็มีลูกชายเป็นโซ่คล้องใจกลายเป็นครอบครัวที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขต่อไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเซียงโจราโตที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย